สุดยอดเคล็ดลับในการเอาชีวิตรอดในยุคที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกันตลอดเวลาเนี่ยยุคที่เต็มไปด้วยการแจ้งเตือนจากหน้าจอแล้วก็ความกดดันมหาศาลคือหลายคนอาจจะคิดว่ามันต้องเป็นเทคโนโลยีใหม่แน่ใช่ครับแบบพวกแอปพลิเคชันล้ำๆหรือแกดเจ็ตแพงๆจากซิลิคอนแวลลีย์อะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะๆใช่เลยค่ะแต่เชื่อไหมคะว่าเครื่องมือที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดเนี่ยไม่ได้ถูกคิดค้นขึ้นในยุคนี้เลยแต่มันถูกค้นพบเมื่อกว่า 2,500 ปีที่แล้วค่ะ 2,000 กว่าปีเลยนะฮะใช่ค่ะ มันเป็นเทคโนโลยีทางจิตใจที่ราคา0 บาท ไม่ต้องพึ่งพาสมาร์ทโฟน ไม่ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน และไม่ต้องใช้อุปกรณ์ล้ำสมัยใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ คือไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเลยสักบาทว่างั้นเถอะครับถูกต้องค่ะ แต่กลับสามารถเข้าไปจัดการกับระบบปฏิบัติการในสมองของเรา เพื่อลดความเครียดและต้านทานภาวะซึมเศร้าได้อย่างชะงัดเลย น่าสนใจมากครับว่าแต่แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้มันเกี่ยวกับอะไรล่ะครับแหล่งข้อมูลของเราในวันนี้คือบทความที่พูดถึงการมีสติและสมาธิลดความเครียดและภาวะซึมเศร้าได้จริงค่ะภารกิจของการเจาะลึกเนื้อหาของเราในวันนี้คือการมาทำความเข้าใจกันว่าวิธีการดูแลจิตใจที่เรียบง่ายอย่างการมีสติและสมาธิตามวิถีดั้งเดิมเนี่ยมันเข้ามาเปลี่ยนคุณภาพจิตใจเราได้ยังไง ก็คือมาดูว่ามันกลายเป็นเกราะป้องกันความเครียดในโลกยุคดิจิทัลที่แสนจะวุ่นวายนี้ได้ยังไงใช่ไหมครับใช่ค่ะทำไมเครื่องมือโบราณชิ้นนี้ถึงยังทำงานได้ดีเยี่ยมแม้ในยุคที่คนเรามีอัตราการป่วยด้วยโรคทางจิตเวชสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์โอเคเรามาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันได้เลยครับเริ่มจากตรงไหนดีฮะเริ่มจากคำถามพื้นฐานที่สุดเลยค่ะคือก่อนที่เราจะไปหาวิธีแก้เราต้องเข้าใจต้นตอก่อนความเข้าใจผิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษย์เราก็คือเรามักจะเชื่อว่าความทุกข์หรือความเครียดนั้นพุ่งตรงมาจากเหตุการณ์ภายนอกค่ะ แบบเจ้านายด่าเศรษฐกิจแย่หรือรถติดอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะ เรามักจะโทษสิ่งเหล่านั้นแต่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นว่าแท้จริงแล้วตัวการสำคัญที่ทำให้เราเจ็บปวดทรมานไม่ใช่ตัวเหตุการณ์เพียวๆแต่มันคือสิ่งที่เรียกว่าความคิดที่จิตปรุงแต่งขึ้นมาค่ะอ่าคำว่าปรุงแต่งนี่เป็นคำที่อธิบายกลไกการทำงานของจิตใจมนุษย์ได้อย่างเฉียบขาดมากเลยนะครับมันเฉียบขาดคือไงยังไงคะอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะคือลองจินตนาการถึงสถานการณ์เดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับสมมุติว่ามีรถคันหนึ่งขับปาดหน้าคนหนึ่งอาจจะแค่เบรกเหยียบคันเร่งต่อแล้วก็ลืมเรื่องนี้ไปภายใน10 วินาที ก็คือปล่อยผ่านไปเลยใช่ครับแต่อีกคนนึงกลับใจสั่นกำพวงมาลัยแน่นแล้วเริ่มเล่าเรื่องราวต่อยอดในหัวว่าไอคนนี้มันตั้งใจหยามกันชัดๆสังคมนี้มันแย่ลงทุกวันถ้าเมื่อกี้ชนขึ้นมาลูกฉันจะทำยังไงโอ้โหคิดไปไกลมากเลยนะคะเนี่ยนั่นแหละครับความแตกต่างของคนสองคนนี้ไม่ได้อยู่ที่ตัวรถที่ปาดหน้านะฮะแต่อยู่ที่กระบวนการหลังจากนั้นต่างหากจิตของเรามีแนวโน้มที่จะเอาเหตุการณ์ดิบๆมาตีความใส่สีตีไข่เติมความทรงจำในอดีตผสมกับความกลัวในอนาคตแบบว่าสร้างเป็นภาพยนตร์ดราม่าเรื่องยาวในหัวขึ้นมา1เรื่องเลยใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับกระบวนการเขียนบทและกำกับภาพยนตร์ในหัวนี่แหละคือการปรุงแต่งและมันคือเครื่องผลิตความเครียดชั้นยอดที่ทำงานตลอด24 ชั่วโมงเลยครับอืมมันเหมือนกับเหตุการณ์ที่มีคนมาพูดจาแย่ๆหรือวิจารณ์เราแรงๆในที่ทำงานนะคะฮะซึ่งเอาจริงๆบทสนทนานั้นมันอาจจะกินเวลาแค่ไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำเนาะใช่ค่ะเสียงของคำพูดนั้นมันดังขึ้นแล้วก็สลายหายไปในอากาศตั้งแต่วินาทีที่เขาพูดจบแล้วคือตัวเหตุการณ์จบลงอย่างสมบูรณ์ไปแล้วแต่กลายเป็นว่าสมองของเรานี่แหละที่ดันไปก๊อปปี้ไฟล์เสียงนั้นมาเปิดวนซ้ำใช่เลย เรานำประโยคเหล่านั้นมาคบคิดตอนอาบน้ำบ้าง คิดตอนกินข้าว หรือแม้แต่ตอนล้มตัวลงนอน มันเหมือนกับมีคนส่งข้อความด่าเรามาแค่ครั้งเดียว แต่เราดันไปตั้งค่าโทรศัพท์ให้เด้งเตือนข้อความนั้นซ้ำๆในหัวเป็นร้อยเป็นพันครั้งนะคะเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับใช่ไหมคะ ความเจ็บปวดแสนสาหัสที่เราเผชิญอยู่ ส่วนใหญ่จึงไม่ได้มาจากผู้ส่งข้อความอีกต่อไปแล้วแต่มาจากการที่เรากดอ่านมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าหมกมุ่นอยู่กับมันจนความเครียดขยายตัวใหญ่โตเกินกว่าเหตุการณ์จริงไปหลายร้อยเท่าเลยสิ่งที่น่าสนใจมากตรงนี้ก็คือตามที่บทความระบุไว้ หลักการทำงานของธรรมชาติตามที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบระบุไว้ชัดเจนว่าสัจธรรมของโลกคือสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเชื่อมโยงกับความเครียดยังไงคะ
คือนี่ไม่ใช่แค่ปรัชญาความเชื่อนะฮะ แต่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์และชีววิทยาด้วย ทุกสิ่งมีสภาวะชั่วคราวคำพูดร้ายๆป้อนนั้น มันเกิดขึ้นและดับไปแล้ว อ๋อหมายความว่าอารมณ์โกรธหรือความรู้สึกหน้าชาที่เกิดขึ้นในแว็บแรกจากการถูกด่า มันก็มีวงจรชีวิตของมันเหรอคะ ใช่เลยครับ มันเป็นแค่ปฏิกิริยาเคมีในร่างกายที่พร้อมจะสลายตัวไป แต่มันกลับไม่ยอมสลายไป มันคุกรุ่นอยู่ข้ามวันข้ามคืน หรือบางคนเก็บความแค้นข้ามปีเลยก็มี แล้วสาเหตุที่มันอายุยืนยาวผิดปกติคืออะไรคะ สาเหตุเดียวเลยฮะ ก็เพราะคนเราป้อนเชื้อเพลิงให้มันอย่างต่อเนื่อง ผ่านการคิดต่อนั่นเองครับ การคิดต่อหรือที่เรากดย้ำๆอ่านข้อความด่าซ้ำๆนั่นแหละเนาะ แม่นเลยครับ ทุกครั้งที่เราฉายภาพซ้ำในหัว เรากำลังส่งสัญญาณบอกสมอง ให้หลั่งฮอร์โมนความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมาใหม่ รอบแล้วรอบเล่า ร่างกายจึงอยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมต่อสู้ตลอดเวลา ทั้งที่ภัยคุกคามนั้นไม่ได้อยู่ตรงหน้าแล้วครับ อืม การคิดต่อหรือที่ในวงการจิตวิทยาเรียกว่า rumination นี่แหละคือสารอาหารหล่อเลี้ยงความเครียดชั้นดีเลยนะคะ ถูกต้องครับ มันทำให้ความเครียดไม่ยอมจบสักที ทีนี้เมื่อต้นตอของปัญหาคือการที่เราปล่อยให้จิตปรุงแต่ง และหยุดกลไกการคิดต่อไม่ได้ เครื่องมือที่จะเข้ามาทำหน้าที่เป็นเบรกเกอร์ตัดวงจรไฟฟ้าที่จ่ายพลังงานให้ภาพยนตร์ดราม่าเรื่องนี้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าสติและสมาธิค่ะ อ่า เรามาถึงตัวช่วยสำคัญแล้ว ใช่ค่ะ เรามาเจาะลึกกลไกของมันกัน คือการนิยามคำว่าสติในบริบทนี้เนี่ย มันไม่ใช่ความหมายแบบที่เราใช้ด่ากันว่าทำอะไรไม่มีสติเลยนะคะ แล้วว่าหมายที่แท้จริงในบริบทนี้คืออะไรครับ มันคือทักษะขั้นสูงของสมองในการรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะค่ะ รู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะ รู้อะไรบ้างฮะ ก็คือรู้เท่าทันสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในใจแบบเรียลไทม์เลยค่ะ แบบรู้ว่าตอนนี้สมองกำลังแอบคิดเรื่องงานพรุ่งนี้ รู้ว่ามีมวลความโกรธก่อตัวขึ้นที่หน้าอก คีย์เวิร์ดที่สำคัญจนต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือคำว่า เพียงแค่รู้เท่านั้นค่ะ อ๋อ คือแค่รู้ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันเหรอครับ ใช่ค่ะ โดยเด็ดขาดเลยนะคะที่จะไม่พยายามไปห้ามความโกรธ ไม่กดทับความเศร้า และไม่พยายามออกแรงผลักไสอารมณ์ลบเหล่านั้นให้หายไป ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพราะการที่เราพยายามจะผลักไซหรือสู้กับอารมณ์ลบเนี่ย มักจะสร้างผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามเสมอเลยครับ ยังไงคะแบบยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุเหรอคะ ใช่เลยครับ ยิ่งเราบอกตัวเองว่าหยุดเศร้าได้แล้ว หรือฉันต้องเลิกกังวล สมองจะยิ่งไปโฟกัสที่ความเศร้าและความกังวลนั้นหนักกว่าเดิมครับ อืม จริงด้วยค่ะ สติเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เข้าไปโชกต่อยกับอารมณ์นะฮะ สติทำหน้าที่เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่ยืนอยู่บนภูเขา แล้วมองลงมาดูรถติดอยู่บนถนน โดยที่ไม่ได้ลงไปหงุดหงิดกับรถคันนั้น เป็นภาพเปรียบเทียบที่ดีมากเลยค่ะ สมมุติว่าความโกรธพุ่งปรี๊ดขึ้นมา สติก็แค่ทำหน้าที่สะกิดบอกว่าอ๋อตอนนี้มีความรู้สึกโกรธเกิดขึ้นในร่างกายแล้วนะ แค่นั้นจบใช่ไหมคะ ใช่ครับ ไม่มีการตัดสินว่าฉันเป็นคนเลวที่โกรธ หรือคนเก่งต้องไม่โกรธ แล้วเมื่อสติทำงานอย่างซื่อตรง ไม่เข้าไปยุ่งเหยิง สเต็ปต่อไปที่จิตจะพัฒนาขึ้นมาเองตามธรรมชาติก็คือสมาธิ ซึ่งก็คือความตั้งมั่นของจิตนั่นเองค่ะ อ่าฮะ เพราะจิตมีเบรกเกอร์ตัดกระแสไฟของการคิดปรุงแต่งแล้ว จิตที่ไม่ถูกพัดพาไปตามพายุอารมณ์ ก็จะค่อยๆ ตกตะกอนสงบลง และเกิดเป็นความแข็งแรงตั้งมั่นอยู่ในปัจจุบันครับ พูดถึงความว้าวุ่นเนี่ย มีภาพจำหนึ่งจากแหล่งข้อมูลที่อธิบายสภาวะจิตใจของคนเราได้เห็นภาพสุดๆเลยค่ะ คือการเปรียบเทียบจิตที่กำลังเครียดหรือวิตกกังวลว่า มีลักษณะเหมือนลิงที่กระโดดไปมาค่ะ ลิงที่กระโดดไปมาเห็นภาพเลยครับ ใช่ค่ะ ลิงตัวเนี้ยคือธรรมชาติของจิตที่เต็มไปด้วยความว้าวุ่น มันกระโดดไปเกาะกิ่งไม้ของอดีตบ้าง นั่งนึกเสียใจกับความผิดพลาดเมื่อวาน แล้วแบบเดียวก็กระโดดสวิงเถาวัลย์ไปเกาะกิ่งไม้ของอนาคตบ้างใช่ไหมฮะ ถูกต้องค่ะ ไปกังวลกับโปรเจกต์สัปดาห์หน้า กังวลเรื่องเงินเดือนหน้า ลิงตัวเนี้ยแทบจะไม่เคยยอมเอาเท้าแตะลงบนพื้นดินที่ชื่อว่าปัจจุบันขณะเลยค่ะ เป็นลิงที่เหนื่อยน่าดูเลยนะครับ และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะแต่ก่อนเวลาพูดถึงการฝึกจิต หรือการเจริญสติ คนมักจะมองเป็นเรื่องของความเชื่อ เป็นปรัชญาตะวันออก หรือเป็นกิจกรรมสำหรับคนที่ปลดเกษียณแล้วเท่านั้น ใช่ครับ คนมักจะติดภาพว่าต้องไปวัดหนุ่มขาวห่มขาวอะไรแบบนั้น แต่บทความนี้ระบุว่า งานวิจัยสมัยใหม่ในยุคนี้ ทั้งจากนักประสาทวิทยาศาสตร์และจิตแพทย์ทั่วโลก
กลับนำหลักการสติหรือที่พวกเขาใช้คำว่า mindfulness นี้ไปใช้เป็นเครื่องมือหลักในการบำบัดรักษาผู้ป่วยจริงๆค่ะอือหือรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะเครียดเรื้อรังหรือวิตกกังวลเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะรวมถึงภาวะซึมเศร้าในคลินิกด้วยและมันสร้างความเปลี่ยนแปลงถึงระดับโครงสร้างสมองได้เลยนะคะ ถ้าเรามองเชื่อมโยงไปที่ภาพใหญ่การที่วิทยาศาสตร์การแพทย์และจิตวิทยาตะวันตกหันมายอมรับและบูรณาการ mindfulness เข้ากับการรักษาสมัยใหม่มันคือการยืนยันกลไกเดียวกันกับที่ถูกอธิบายไว้เมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนเลยนะครับวิทยาศาสตร์ยุคใหม่ค้นพบอะไรบ้างคะ เขาค้นพบว่าเมื่อคนเราได้รับการฝึกฝนสติอย่างต่อเนื่องสมองจะเกิดความสามารถในการถอยระยะห่างออกจากความคิดครับผู้ป่วยจะเริ่มมีทักษะในการมองเห็นกระบวนการคิดของตัวเองทำงานถอยออกมายืนดูเหมือนคนบนภูเขาเมื่อกี้ใช่ไหมคะ แม่นแล้วครับและตระหนักถึงความจริงข้อหนึ่งที่พลิกชีวิตได้เลยนั่นคือความคิดเป็นเพียงแค่เหตุการณ์หนึ่งในสมองไม่ใช่ข้อเท็จจริงเสมอไปหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า thoughts are not facts ครับโอ้โห ความคิดไม่ใช่ข้อเท็จจริงเสมอไป ประโยคนี้ทรงพลังมากเลยค่ะ ใช่ครับคนที่กำลังจมอยู่ในภาวะซึมเศร้าหรือวิตกกังวลหนักๆมักจะหลงเชื่ออย่างสนิทใจว่าเสียงกระซิบด้านลบในหัวที่บอกว่าเรามันไร้ค่าหรือทุกอย่างจะต้องพังทลายคือความจริงแท้ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อืมพอเชื่อแบบนั้นก็ยิ่งดิ่งลงไปอีกถูกต้องครับสติคือแสงสว่างที่เข้าไปทำลายภาพลวงตานั้นมีอุปไมยหนึ่งที่คลาสสิกมากจากบทความคือการเปรียบจิตเหมือนกับแหล่งน้ำครับแหล่งน้ำยังไงคะคือน้ำที่ถูกกวนอยู่ตลอดเวลาด้วยกระแสน้ำของความปรุงแต่งมันคือน้ำที่ขุ่นคลักครับเรามองไม่เห็นหินไม่เห็นปลาใต้น้ำและมองไม่เห็นเงาสะท้อนที่แท้จริงก็เหมือนจิตที่กำลังวุ่นวายเครียดหรือกังวลเนอะใช่ครับแต่พอน้ำนั้นหยุดนิ่งไม่มีการกวนเพิ่มสารแขวนลอยต่างๆจะค่อยๆตกตะกอนน้ำจะกลับมาใสแจ๋วและสามารถสะท้อนภาพทุกอย่างได้ตามความเป็นจริงอ๋อสมาธิก็คือความนิ่งของจิตแบบนั้นใช่ไหมคะใช่เลยครับเป็นสภาวะที่ช่วยให้เรามองเห็นรากฐานของปัญหาในชีวิตอย่างทะลุปรุโปร่งโดยไม่ถูกตะกอนของความตื่นตระหนกตีให้ขุ่นมัวครับทฤษฎีเรื่องลิงกับเรื่องน้ำขุ่นนี่มันสมเหตุสมผลและตอบโจทย์ปัญหาของสมองมนุษย์ได้ตรงจุดมากเลยค่ะแต่ว่าพอมาถึงโลกแห่งความเป็นจริงเราต้องมาคุยเรื่องภาคปฏิบัติกันบ้างค่ะ ภาคปฏิบัติที่ทำได้จริงใช่ไหมครับใช่ค่ะ เพราะการทำความเข้าใจทฤษฎีบนหน้ากระดาษ กับการเอาชนะความรู้สึกดิ่งลึกในชีวิตจริงที่แสนวุ่นวาย มันคนละเรื่องกันเลยนะคะ วิธีการนำมาใช้ในชีวิตประจำวันจะต้องทำอย่างไร เพราะคนวัยทำงานคงไม่มีเวลาหอบผ้าหอบผ่อนไปเข้าคอร์สปลีกวิเวกหรือนั่งหลับตาขัดสมาธิอยู่บนภูเขาเป็นสัปดาห์แน่นอนค่ะ นั่นน่ะสิครับขืนลางานไปเป็นอาทิตย์เจ้านายคงไล่ออกพอดีใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งข้อมูลก็ชี้ทางออกว่า เราสามารถสร้างกล้ามเนื้อแห่งความรู้ตัวแทรกซึมเข้าไปในทุกจังหวะของชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอเวลาว่าง แทรกเข้าไปยังไงบ้างครับเช่น ตอนก้าวเดินไปขึ้นรถไฟฟ้า ก็แค่แบ่งความสนใจมารับรู้ว่าฝ่าเท้ากำลังสัมผัสพื้น ตอนตักอาหารเข้าปากก็ให้รู้ว่ากำลังเคี้ยวรับรู้รสชาติที่ลิ้น หรือตอนถอนหายใจหน้าจอคอมพิวเตอร์ก็ให้รับรู้ว่าลมกำลังเข้าและออกฟังดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันเลยนะครับแล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะ คือเอาจริงๆนะคะ สมมุติว่าตอนนี้คนเรากำลังเผชิญกับพายุลูกใหญ่กำลังจะถูกเลิกจ้าง หรือเป็นหนี้ท่วมตัว หรือกำลังสู้กับโรคซึมเศร้าที่เกาะกินหัวใจมานานหลายเดือนครับปัญหาหนักหน่วงมากครับการที่แค่เปลี่ยนมารู้สึกตัวว่ากำลังเคี้ยวข้าว หรือแค่รู้ว่าตัวเองกำลังก้าวเท้าเดินเนี่ยมันจะมีพลังอำนาจอะไรไปนัดข้อกับปัญหาหนักหน่วงขนาดนั้นได้คะเป็นคำถามที่ท้าทายมากครับคือมันไม่ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยและผิวเผินเกินไปหน่อยหรอคะที่จะเอามาเป็นยารักษาอาการบาดเจ็บทางใจเบอร์ใหญ่ขนาดนี้นี่แหละครับคือจุดบอดที่ทำให้หลายคนล้มเลิกการฝึกสติไปอย่างน่าเสียดายเลยครับอ้าวทำไมล่ะคะเพราะเราไปคาดหวังว่าการกระทำเล็กๆจะต้องให้ผลลัพธ์ยิ่งใหญ่ในทันทีไงครับความลับของการฝึกนี้ไม่ได้ซ่อนอยู่ที่รูปแบบภายนอกว่าเรากำลังเดินซ้ายขวาหรือกำลังเคี้ยวข้าวหมูแดงแล้วมันซ่อนอยู่ที่ไหนคะกลไกที่แท้จริงมันซ่อนอยู่ที่ผลลัพธ์ของการดึงจิตกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะถ้าให้เปรียบเทียบกับการสร้างกล้ามเนื้อการยกดัมเบลน้ำหนักแค่1 กิโลกรัมเพียงครั้งเดียว
มันแทบไม่ส่งผลอะไรกับร่างกายเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ยกทีเดียวกล้ามคงไม่ขึ้นแน่ แต่ถ้าเรายกมันวันละ100 ครั้งติดต่อกันทุกวันเป็นเดือน กล้ามเนื้อจะเกิดการฉีกขาดและสร้างเซลล์ใหม่ โครงสร้างร่างกายจะเปลี่ยนไป การเจริญสติก็คือการเข้ายิมของจิตใจครับ ๆอ๋อ คือเรากำลังฝึกความแข็งแรงของจิตใจอยู่ ถูกต้องฮะ ทุกครั้งที่จิตของเรากำลังจะลอยล่อง กลับไปขุดคุ้ยความผิดพลาดในอดีต หรือกำลังพุ่งทะยานไปสร้างความหวาดระแวงในอนาคต แล้วเรารู้ทัน จากนั้นดึงความสนใจกลับมาแปะไว้ที่การก้าวเดิน หรือการเคี้ยวข้าว อืม มันคือการนับ1 เรปของการยกดัมเบลทางสมองครับ มันคือการสร้างทางหลวงเส้นใหม่ในระบบประสาท แปลว่ายิ่งเราดึงกลับมาบ่อยเท่าไหร่ กล้ามเนื้อส่วนนี้ก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นใช่ไหมคะ ใช่ครับ เมื่อกล้ามเนื้อแห่งความรู้ตัวตนนี้ มันถูกฝึกจนแข็งแรง และมีกำลังมากพอ มันจะเกิดปัญญาที่แยกแยะได้โดยอัตโนมัติในเสี้ยววินาทีเลยครับ จิตจะเริ่มเห็นความจริงที่ว่า ความคิดไม่ใช่ตัวตน อารมณ์โกรธก็ไม่ใช่ตัวตน ความเศร้าหมองก็ไม่ใช่ตัวตนครับ คือมองเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรา แม่นแล้วครับ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงแค่แขกแปลกหน้าที่แวะมาเยือนในพื้นที่ของจิตใจ แสดงอาการอยู่พักหนึ่ง แล้วก็ต้องเก็บกระเป๋าจากไป โอ้โห ชอบคำว่าแขกแปลกหน้ามากเลยค่ะ เมื่อสติมีกำลังมหาศาลพอที่จะไม่เข้าไปแบกรับ ไม่เข้าไปรวมเป็นเนื้อเดียวกับความเครียดนั้น ความกดดันหนักๆเรื่องงาน หรือความซึมเศร้าที่เคยกดทับจนหายใจไม่ออก มันจะเบาหวิวลงไปเองครับ ทั้งที่ปัญหามันยังอยู่เหรอคะ ใช่ครับ ไม่ใช่เพราะเจ้าหนี้หายไป หรือเจ้านายใจดีขึ้นนะครับ โลกภายนอกอาจจะยังเลวร้ายเหมือนเดิม แต่กระบวนการยึดติดในใจเราต่างหากที่ถูกปลดล็อก อือหือลึกซึ้งมากค่ะ ซึ่งนี่แหละฮะคือแก่นแท้ของคำกล่าวที่ว่า จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้ ความสุขในความหมายนี้ ไม่ใช่การหัวเราะร่าเริงกระโดดโลดเต้นนะครับ แล้วมันคือความสุขแบบไหนคะ มันคือความโล่ง โปร่ง เบาสบาย จากการยอมวางของหนักที่แบกมาทั้งชีวิตลงเสียทีครับ โอ้โห พอขยายภาพให้เห็นลึกถึงกลไกการทำงานของเส้นประสาทในสมอง และการสะสมกำลังของรู้ตัวแบบนี้ มันตอบคำถามได้กระจ่างเลยนะคะ ว่าทำไมแค่การรู้ทันเรื่องเล็กๆน้อยๆถึงส่งผลสะเทือนไปถึงโครงสร้างความทุกข์ก้อนใหญ่ในชีวิตได้ ครับผม มันมีพลังมากกว่าที่เราคิดจริง ถ้าเราจะประมวลแก่นกลางของข้อมูล และสกัดสิ่งที่เราได้ร่วมกันแกะรอยมาทั้งหมดในวันนี้ เราจะพบความจริงที่ทั้งเรียบง่าย และทรงพลังเหลือเกินค่ะ ๆ ความจริงที่ว่านั้นคืออะไรครับ นั่นคือความสุข ความนิ่งสงบ และความมั่นคงทางอารมณ์ ที่คนเรากระเสือกกระสนวิ่งตามหามาตลอดชีวิตนั้น มันไม่ได้ซ่อนอยู่ที่ความสำเร็จปลายทาง ไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขในบัญชีหรือคำชมจากใครค่ะ ไม่ใช่วัตถุภายนอกเลย ใช่ค่ะ แต่มันรอคอยเราอยู่ที่บ้านมาตลอด บ้านที่ชื่อว่าจิตใจของเราเอง จิตที่ได้รับการขัดเกลาและฝึกฝนให้ตั้งมั่นค่ะ สติเนี่ยเปรียบเสมือนระบบเบรกฉุกเฉินชั้นเยี่ยม ที่มีหน้าที่สกัดกั้นวงจรความคิดปรุงแต่งที่คอยผลิตยาพิษแห่งความเครียด เป็นเบรกฉุกเฉิน และเมื่อรถหยุดนิ่ง สมาธิก็จะทำหน้าที่เหมือนสปอตไลท์ที่ส่องสว่าง ช่วยให้เรามองเห็นสารพัดอุปสรรคและปัญหาในชีวิตตรงตามความเป็นจริง ไม่ใช่มองผ่านเลนซี่บิดเบี้ยวของความหวาดกลัวหรือความวิตกกังวลค่ะ การทำความเข้าใจเรื่องนี้ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่เลยนะครับ ยังไงคะ มันคือการย้ายจุดศูนย์กลางของการควบคุมครับ จากเดิมที่เราทุ่มเทพลังงานมหาศาลไปกับการพยายาม ควบคุมสภาพแวดล้อมภายนอก ควบคุมคำพูดคนอื่น ควบคุมสถานการณ์โลก ซึ่งเอาเข้าจริงเราคุมมันไม่ได้เลยนะคะ ถูกต้องครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราแทบจะไม่มีอำนาจจัดการได้เลย ให้ดึงพลังงานนั้นกลับมาบริหารจัดการพื้นที่ภายในจิตใจของเราเอง เป็นพื้นที่เดียวในจักรวาลนี้ ที่เรามีสิทธิ์ขาดและมีอำนาจในการจัดการอย่างแท้จริงครับ แล้วเริ่มรู้สึกว่าอยากจะลองติดตั้งระบบปฏิบัติการนี้ให้กับตัวเองดูบ้าง แหล่งข้อมูลก็มีคำแนะนำสั้นๆ ที่ทำได้ทันทีค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆ ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นเล็กๆ แต่ทรงพลัง เขาแนะนำให้ลองใช้เวลาสั้นๆ เพียงแค่ 5 นาที ก่อนที่จะล้มตัวลงนอนในคืนนี้ค่ะ ลองตัดขาดจากหน้าจอ หลับตาลงเบาๆ แล้วนำความสนใจทั้งหมดที่เคยกระจัดกระจายไปทั่วทิศ มาวางพักไว้ที่การสังเกตลมหายใจเข้าและลมหายใจออกของตัวเอง แค่โฟกัสที่ลมหายใจนะ ใช่ค่ะ ร่างกายหายใจเข้าก็รับรู้ ร่างกายหายใจออกก็รับรู้ ถ้าระหว่าง 5 นาทีนั้น สมองมันแอบเผลอวิ่งไปคิดเรื่องงานพรุ่งนี้ ไปกังวลเรื่องบิลค่าไฟ หรือเริ่มวิจารณ์ตัวเอง
ซึ่งมันต้องมีแน่ๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะอาการหลุดเนี่ย แน่นอนค่ะ เป็นเรื่องปกติมาก ก็ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องโมโห หรือด่าทอตัวเองว่าทำไมแค่นี้ทำไม่ได้ หน้าที่ของเรามีแค่เพียงพยักหน้ารับรู้เบาๆในใจว่า อ๋อ ตอนนี้มีความคิดโผล่มาแล้วนะ แค่รับรู้แล้วปล่อยผ่านไป ใช่เลยค่ะ แล้วก็แค่ปล่อยมันไป ค่อยๆ ดึงความรู้สึกนึกคิดกลับมาเกาะไว้ที่จังหวะของลมหายใจเข้าออกรอบใหม่ ทำแค่นี้แหละค่ะ ทำซ้ำไปซ้ำมาอย่างอ่อนโยน ฟังดูไม่ยากเลยนะครับ ค่ะ เพราะมีคำกล่าวทิ้งท้ายที่น่าประทับใจมากว่า การเปลี่ยนแปลงคุณภาพชีวิตและอิสรภาพทางใจทั้งหมดของเรานั้น บางครั้งมันอาจจะเริ่มต้นขึ้นจากการมีสติรู้ทันลมหายใจเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเองค่ะ ข้อมูลทั้งหมดที่เราได้ร่วมกันเจาะลึกในวันนี้ มันย้ำเตือนถึงความจริงข้อหนึ่งที่ชัดเจนและสั่นสะเทือนความเชื่อเดิมๆของเรามากนะครับ ความจริงอะไรคะ นั่นคือข้อเท็จจริงที่ว่าสติคือกลไกธรรมชาติที่ทรงอานุภาพที่สุดในการดับความทุกข์ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพนี้ มีเครื่องมือชิ้นนี้ติดตั้งอยู่ในตัวมาตั้งแต่ลืมตาดูโลกอยู่แล้วครับ เป็นเครื่องมือฟรีที่ทุกคนมีติดตัว ใช่ครับ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญตามมาครับว่า หากยารักษาใจที่วิเศษที่สุด และเป็นของฟรี ถูกฝังอยู่ในตัวพวกเราทุกคนมาตลอดตั้งแต่เกิด อืม ทำไมเราถึงยอมหมดเปลืองเวลาและเรี่ยวแรงเกือบทั้งชีวิต วิ่งกระหืดกระหอบตามหาความสุขและความสงบ จากสิ่งของตำแหน่งหน้าที่ หรือจากคนอื่นที่อยู่ภายนอกตัวเราล่ะครับ